ก็สวัสดีครับมาดูงานจัดสภาพตัวเครื่องญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ ก็เป็นที่น่าสงสัยเช่นกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้มาในรูปแบบนี้ได้ยังไงเบื้องต้นก็จะเป็นตอนแรกผมคิดว่าเป็นเครื่อง401นะครับแต่ก็ไม่ใช่เครื่อง401ถ้า RS 401นะครับตรงช่องไอเสียจะมีช่องลดกำลังอัดแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับก็เป็นเครื่องใหม่ไม่โดนน้ำมันนะครับนี่เครื่องใหม่ก็ใส่กิ๊กเลยครับเครื่องใหม่ไม่โดนน้ำมันนะเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูว่ามันไม่มีช่องลดกำลังอัดเห็นไหมครับถ้า401จะมีช่องลดกำลังอัดนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับแล้วก็เป็นเครื่องแท้ด้วยครับญี่ปุ่นแท้ด้วยนะครับจะมีตัวเลขอยู่นะครับเห็นไหมครับเลขแข็งนี่ครับเสื้อเป็น EC04E รหัส3ประเก็นกาวแท้เดิมครับแข็งแท้เดิมคัดแท้ด้วยนะครับเนี่ยคัดใหม่เลยคัดก็ใหม่เป็นคัด3ขานะครับใหม่เอี่ยมนะครับยังไม่เคยใช้งานเป็นคัดใหม่มาในรูปแบบตัวเครื่อง411ครับส่วนฝาลานสตาร์ทตอนแรกก็คิดว่าเป็น RS 401นะครับแต่ถ้า401ครับตัวนี้ก็ต้องหักออกผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นตัว Rabbit แต่ Rabbit นะครับตัวลานสตาร์ทมันดูได้ครับจะไม่เหมือนกันตรงนี้จะไม่เหมือนกันเลยนะถ้าพวก Rabbit ก็เลยคิดอยู่แต่ติ๊กเกอร์นี้ติดใหม่ครับติ๊กเกอร์มันถูกติดใหม่มาก็เอามาจัดทรงครับท่อรอดของมันเป็นท่อตัวนี้มาครับติดเครื่องมานะครับเป็นท่อตัวนี้อารมณ์ประมาณคล้ายๆเครื่องตัว ER นะครับแต่ ER อย่างว่าจานไฟก็ต้องเป็นเขี้ยวสูงครับแต่ตัวนี้ก็เป็นจานไฟติดมาแบบนี้เลยนะของมันก็มากับคอยไฟสูตรเหลืองนะครับมีป้ายตัวโรบินมาอย่างนี้นะครับก็แปลกใจเช่นกันนะ ก็มาจัดสภาพเป็นตัวท่อรอดกันครับก็โอเคครับผมเบื้องต้นนะครับก็ใส่จานไฟนะครับจานไฟก็เป็นนี่ครับแท้นะครับน็อตก็เป็นน็อตแท้นะครับของโรบินจะเป็นแบบนี้เลยดูไม่ยากครับนะครับเอเชียก็ขาวๆเอี่ยมๆก็เครื่องใหม่ผมไม่เคยใช้ครับ
ก็ผมหยอดทูทีหล่อลื่นเอาไว้ให้ภายในหมดแล้วก็เขาจัดทรงท่อรอดนะใช้ท่อรอดของมาเทนนะ